ถ้าคนแบบอยู่หน้าดีๆแล้วก็ไปทดลองแล้วถ้าเกิดมันจะแตกมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าหน้ามันดีขึ้นนะครับตอนนี้คือสเต็ปที่2นะครับ The first stage it was used in medical to help heal burn wound, and in the last 10 years it's been using in cosmetic as a facial mask. โอเคของผมเป็นสเตจที่ใหม่ที่สุดอาจจะเป็นคนแรกๆที่ทำอยู่นะครับคือเป็นสเตจที่3คือใช้ในส่วนที่มันไม่ได้เคยถูกใช้คือใช้ในขณะที่แห้งในการพัฒนาให้สู่เป็นวัสดุที่ใช้งานได้จริงคล้ายๆหนังเทียมครับ But what he has done is quite new. Is that he used it in the stage where the material is dry and to use it as a sort of a synthetic leather. โอเคครับคือ2011นะครับนี่คือสิ่งที่อันนี้คืออันตัวแรกสุดที่คือ2011ที่ได้ทำกับร่วมงานกับ TCDC นะครับ Material Convention นะครับเป็นตัวแรกที่ค่อนข้างจะงานเป็นทัศนศิลป์นิดนึงยังใช้งานไม่ได้จริงนะครับแต่ว่าถูกพอเลี้ยงน้องหลักขึ้นมาครับ This is a prototype made for TCDC in 2011, and it actually doesn't quite function in real life, so this is categorized as a visual art. สาเหตุที่ใช้ชีวิตจริงไม่ได้นะครับก็คือมันค่อนข้างมีปัญหาตัวหนึ่งคือมันจะแห้งนี่เหมือนหนังจริงๆแต่ว่าเวลาโดนน้ำมันจะกลับไปโปร่งใสเหมือนเดิมเลยเหมือนวัสดุตั้งต้นเลยเสมอครับนี่คือตอนแรกนี่คือสเตจที่1ที่เราทำเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะครับ The problem that makes it impractical to use in real life is that when it's dry it looks sort of like real leather, but as soon as it touches water or moisture it turns translucent again. โอเคครับนั่นคืออันที่1นะครับ2013นะฮะต่อมาก็มีงาน exhibit ที่เกิดขึ้นก็คือลองไปทางทัศนศิลป์ว่ามันจะทำอะไรที่มันดูน่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้นได้บ้างนะครับก็มีโจทย์จากจิมนองซันก็เลยทดลองทำเป็นชุดหนึ่งแล้วก็ผลิตด้วยหมึกที่ทำมาจาก DNA นะครับที่ส่งเส้นผมกับเล็บไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็เขาส่งกลับมาเป็นน้ำหมึกที่ใช้ในดิจิตอลพรินท์นะครับ So he was thinking what else can this be applied to, and so this one project he was working with Chunthone to use ink pigment made from his own DNA from the lab in Japan to print it on this material. หมึกนี้มีขายอยู่แล้วสำหรับคนที่มีลายเซ็นสำคัญของอาร์ติสก็มีการใช้กันบ้างสมัยก่อนตรวจไม่ได้แต่เดี๋ยวนี้สามารถตรวจได้แล้วในหมึกที่เซ็นในงานศิลปะทั้งหลายนะครับสำหรับผมเนี่ยก็คือที่งานชิ้นนี้มันออกมามันอาจจะแบบค่อนข้างจะประชดนิดนึงว่าดีไซเนอร์ส่วนใหญ่ก็ตายไปหมดแล้วคนที่เจ้าของแบรนด์นะครับก็ไม่แน่ดีไซเนอร์อาจจะถูกกลับขึ้นมาใหม่ได้นะโดยการโคลนนิ่งตัวเองขึ้นมาSo this ink has been used all around already to sort of produce a signature of the designer, and the way he wanted the message he wanted to send across with this piece is a little bit sarcastic that maybe in the future you can even though you have died already you can use this DNA ink and produce a legacy of your collection. ขอข้ามไปที่รูปขวามือนิดนึงนะฮะเป็น process ในการทำนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนออกมาเป็นวัสดุนะครับ So left or right? Okay. So on the left hand side, it's a working process from the beginning till the finish.ก็process ต่างๆเนี่ยถามว่าความหนาตัววัสดุนี้สามารถควบคุมความหนาหรือความกว้างได้อย่างไรนะครับก็จริงๆแล้วอยู่ที่อาหารแล้วก็โจทย์ที่ได้รับว่าต้องการความหนาเท่าไหร่นะครับ
So you might ask, how do you control the thickness and the width, the size of the materials? It actually depends on the amount of food that you feed to this bacteria. ก็จริงแล้วอยู่ที่อาหารที่ให้แบคทีเรียคือข้าวเนี่ยนะครับก็สมมติเราต้องการประมาณมีโจทย์ว่าเราต้องการทำชิ้นที่ประมาณหนาประมาณ2 เซนเนี่ยค่อนข้างหนาอาจจะเลี้ยงใช้เวลานานมาถึงประมาณ 15-20 วันนะครับทางวิศวกรเนี่ยก็คือจริงๆเป็นนักวิทยาศาสตร์จะคำนวณอาหารกับปริมาตรแล้วก็ภาชนะว่ามันใช้เท่าไหร่นะแล้วก็จะให้อาหารไปจำนวนนั้นแล้วก็แบคทีเรียก็จะกินน้ำตาลเนี่ยแล้วก็ตายไปเองภายใน20 วันแล้วก็จะเป็นช่วงเก็บเกี่ยว Okay. So the scientists will have to calculate, how much food to feed the bacteria in order to produce, the expected size of the materials. And after you feed the bacteria with the glucose from the rice, then after say like 20 days, the bacteria will die and you're left with the material. ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยทำประมาณเท่าสระว่ายน้ำได้นะฮะประมาณ2 เมตรเป็นสระว่ายน้ำพลาสติกส่งไปที่พัทลุงนะฮะก็ถูกเพาะเลี้ยงประมาณเกือบเดือนหนึ่งก็สำเร็จนะฮะก็ออกมาเป็นวัสดุค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนามากจนใหญ่จนแบบดันสระว่ายน้ำนะครับมันโตผิดปกติแล้วก็มันได้เก็บข้อมูลเลยว่าถ้าเกิดเลี้ยงในสระว่ายน้ำแล้วเอากระดาษปิดเนี่ยจะทำให้โตเร็วขึ้นกว่าที่อาหารที่ให้ไว้อีก The largest one he was able to produce was, the size of the Chunthone plastic swimming pool, which is about 2 meters. And they discovered also that, if you cover the material while culturing it with paper, it's actually make the material grows faster. ทีนี้มาถึง 2014 เป็นปีที่เราทดลองมานานแล้วเราก็คิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่จะทำให้มันเป็นของที่ใช้งานได้จริงในทาง Product จากทัศนศิลป์มาเป็น Product Design เนี่ยเป็นไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องให้เครดิตนักวิทยาศาสตร์กับผมพยายามจะอธิบายว่ามันถ้าเกิดมันแห้งได้ไหมหรือว่าทำยังไงให้มันแบบใช้งานแล้วมันไม่เปียกแล้วก็โดนน้ำไม่เปียกเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมนะครับก็พยายามเสนอแล้วก็ลองทดลองกันเองพักหนึ่งครับ So in 2014, after using it as visual art experiment for a while, they were trying to find a real-world application, and he has to give the credit to the scientists that was working with to develop this materials so that it doesn't turn, translucent or it doesn't change materials when it get wet. ก็ค้นพบว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะทำให้เหมือนหนังเราต้องพยายามก๊อปปี้หนังที่เป็นหนังแท้นะครับแล้วก็ต้องศึกษาคุณสมบัติของหนังแท้เป็นยังไงบ้างนะครับ So they were studying the property of real leather in order to mimic this new material. หนังแท้ที่เราใช้กันอยู่โดยที่ไม่ได้แห้งหรือเสียหรือแตกเนี่ยฮะจะมีน้ำตกค้างอยู่ 10% ทุกชนิดที่อยู่บนโลกเนี่ยนะครับนั้นหนังที่มันนิ่มอยู่เนี่ยต้องทำยังไงก็ได้ให้น้ำอยู่ในตัววัสดุนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เลยคิดว่าคุณสมบัติรุ่งศิลป์เนี่ยครับคิดว่าถ้าเกิดเราใช้กรดไขมันพวกกลีเซอรีนในการทำสบู่อาจจะช่วยยับยั้งให้น้ำไม่ระเหยตัวทั้งหมดได้ So if you look at a supple leather that we use every day, it actually retains about 10% of moisture. So the same principle applied to making this new material, but instead the scientists thought that maybe they can use glycerin to help retain the 10% moisture in this new material. โอเคครับก็บังเอิญมีสปอนเซอร์นะครับ BACC Material Connection ก็จัดให้อีกหลังจาก3 ปีต่อมานะครับว่าคราวนี้เราจะลองทำวัสดุที่มันใช้งานได้จริงนะครับก็ได้ทดลองเป็นงานต้นแบบนะครับแล้วก็ลองสร้างขึ้นมานะครับโดยการจำลองหนังจระเข้ขึ้นมานะครับในการทำมือขึ้นมาครับ So this
this is a handmade prototype sponsored by TCDC Material Connection. So he was trying to make this material into crocodile skin. ก็ทำอยู่นานครับก็ลองใช้วิธีสแตนหรือว่าหลายๆอย่างดูยังไงก็ดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่จนคิดว่ามีวิธีที่เวลาแห้งเนี่ยคือมันจะหดตัวเราเอามันสานง่ายๆแล้วพอแห้งมันก็จะออกมาเหมือนบังเอิญเหมือนหนังจระเข้มากครับแต่ต้องมีวิธีการทำนิดนึง After trying different technique like stamping, it doesn't work quite well. But with this property of this material, after it dries, it will shrink, and so he found that the technique of weaving the materials in itself, in the end, it gives the look of the crocodile skin much better than other technique. หลังจาก4 ปีที่ทดลองมาหลายๆอย่างในการนั้นนะครับกับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ค้นพบว่าช่วงแรกเนี่ยเราเย็บแล้วก็อาจจะใช้กาวเท็กซ์ไทล์ด้วยในการเชื่อมต่อนะฮะแต่เป็นช่วงที่ทำกระเป๋าเนี่ยสิ่งที่ได้มาอีกอย่างคือเรื่องการติดนะฮะก็คือจริงๆแล้วเราสามารถเชื่อมกันโดยที่ไม่ต้องใช้กาวได้เลยโดยระดับนาโนคือใช้ต้องทุบให้เหมือนจริงๆเหมือนผมพันกันในระดับนาโนจะติดด้วยกันเองโดยที่ไม่มีรอยต่อSo what they also learned during this process and experiment is that while trying to make the bag, you use the traditional way of construction, which is sewing, but you can actually fuse or adhere the materials together in itself at the nano level without other materials. แล้วก็ปี 2014 Material Connection ส่งไปที่อเมริกานะครับของ Material New York ให้ approve ว่าวัสดุนี้ใช้งานได้จริงนะครับก็ไป search ดูได้ในของหนังสือ Interior Design นะครับ So in 2014, Material Connection sent this sample to the one in New York to approve that this material is actually practical and can be used in real-world application, and it was featured in Interior Design magazine. กระเป๋าค่อนข้างจะประชดนิดนึงนะก็คือถูกออกแบบแค่ 5% เท่านั้น 95% เป็นการ copy Asst ทั้ง2 ใบนะครับเพื่อเป็นการทำความรู้จักกับวัสดุนี้ตั้งแต่แรกเริ่มด้วยการช็อปนิดนึงผมก็เลยไม่ได้ออกแบบนะฮะกระเป๋าชื่อ Grace กับเจนนะก็คือเจนแคลลี่กับ Graceเจนเบอร์กินกับเคลลี่ฮะเจนเบอร์กินกับเกรซแคลลี่ชื่อเจนกับเกรซนะครับโอเคครับเหมือนมากครับแล้วก็เหมือนจริงๆเพราะว่าคัดสรรคนที่เย็บให้ด้วยคือเป็นคนที่เย็บเป็นสถาปนิกครับ So in a way the prototype of this material is in a way used to make these Asst looking bag sort of to as a mockery, and also the person who made the bag was an architect. 2015 ครับมีงานที่ฝรั่งเศสเป็นงานชื่อว่า D-Day นะครับแล้วก็เป็นจริงๆงานนั้นเป็นงานค่อนข้างจะเข้ากับงานที่ส่งไปงานโจทย์ในทั้งเมืองที่จะเกิดขึ้นในงานเนี่ยมันจะเป็นงานเกี่ยวกับ experimental จับคู่ทางธุรกิจระหว่างดีไซเนอร์แล้วกับโรงงานนะครับแล้วก็ไม่ได้เน้นเรื่องการขายจะเป็นเน้นเรื่อง innovation กับความรู้สึกนะครับซึ่งเกิดขึ้นน้อยมากในปารีสครับ So in 2015, he participated in the design festival in Paris, which typically matched the designer and the manufacturer together, and in this festival also encouraged experimental and innovation. 2015 ครับตัวนี้ใช้วิธีการโมขึ้นมาจากตัวหุ่นนะครับโดยที่พยายามให้มันตัดต่อน้อยที่สุดนะฮะแต่จริงๆไม่อยากให้มีการตัดต่อเลยแต่ว่ามันถอดจากหุ่นไม่ได้ครับเลยต้องตัดผ่าข้างหลังนิดนึงนะครับมันจะ seamless ข้างๆด้านข้าง So this dress, as you can see, the process of making it is actually molded directly onto the mannequin and trying not to
cut it. But unfortunately, if you do that, you cannot remove it out of the mannequin. So you have to make a slit in the back and take it off. process จริงๆเนี่ยแท้ๆสามารถทำได้2อย่างนะครับอย่างที่1เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมเลือกที่จะไม่ทำเพราะคิดว่ามันค่อนข้างจะซับซ้อนมากนะฮะแล้วก็ไม่ได้ซับซ้อนมากเพียงแต่ว่ามันค่าใช้จ่ายสูงซึ่งดูแล้วมันไม่ค่อยซัสเตนเท่าไหร่นะครับคือการเพาะเลี้ยงในบ่อโดยตรงก็คือเอาหุ่นหรือว่าชิ้นของที่เป็นได้2อย่างคือพวกหมุนเซรามิกโลหะหรือว่าพลาสติกเนี่ยไปหมุนในบ่อแล้วมันสามารถจะเกาะตัวแล้วก็เอาปีได้ตัววัสดุนี่คือแบบที่1ที่ไม่ได้ทำSo there were 2 ways of producing this, and the first way he chose not to do it because it's not very economical, which is like the way of manufacturing plastic. You can do rotational molding. You can you can rotate this mannequin in a pool of this bacteria, and so that it will start forming directly onto the mannequin. ใช่ครับก็คือเหมือนวิธีการทำให้ทำไก่เหมือนไก่หมุนนะครับต้องหมุนในบ่อแล้วก็คือแบบแบคทีเรียต้องใช้อากาศหายใจด้วยแล้วก็หมุนประมาณจำได้ว่า1 นาทีต้องหมุนประมาณ10 รอบเท่านั้นนะก็ต้องเลี้ยงค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันแล้วก็จะสิ้นเปลืองมากนะครับผมทำส่วนที่2ครับก็คือเรามีของที่เป็นวัสดุอยู่แล้วเนี่ยคือเป็นมาสเนี่ยนะฮะคือแบบเลเยอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็ทุบไปเรื่อยๆทีละชั้นประมาณ10 ชั้นครับ So the first way you actually have to use a bit of a space, and it works kind of like a rotisserie chicken. So you need to spin it in a pool of these bacteria. It's about maybe 10 rounds per minute, but it's quite a lot of work. So in the end, he decided to use the pre-made material and layer it up on the mannequin.About 10 layers. โอเคก็ชื่อออเดรเป็นชื่อภรรยาผม So this work is named Audrey, which is his wife's name. โอเคก็จะถึงยังไงฮะข้อเสียของวัสดุตัวนี้ยังถึงจะประหยัดยังไงนะครับก็ยังอยู่ที่เป็นของที่ค่อนข้างราคาสูงนะครับก็มาสชิ้นหนึ่งที่เราขายกันอยู่ที่เขาขายอยู่ส่งที่ญี่ปุ่นเนี่ยแผ่นหนึ่งบางมาก A4 เท่าหน้าเนี่ยประมาณ180 บาทถ้าซื้อแบบโฮลเซลนะจริงๆแล้วประมาณก็300ก็มีครับ Even though he tried to produce this in the cheapest way possible, it's still quite an expensive material. Typically, for a wholesale price, an A4 sheet can cost about 180 to 300 baht. ก็ชุดนี้ผมจำไม่ได้ว่าใช้กี่แผ่นแต่จำได้ผมเสียเงินแบบมันเกือบ 20,000 บาทนะครับในการทำนะ And this dress, he doesn't quite remember how many sheets was used, but it cost about 20,000 baht. โอเคก็โอเคเริ่มใช้งานได้จริงครับเราก็พยายามทำของออกมาขายนะครับแล้วก็มีคนที่ให้ไปวางขายคือสยามเซ็นเตอร์เมื่อประมาณช่วงปีใหม่แล้วก็มีคนสั่งซื้ออยู่นะครับนี่คือของที่เริ่มผลิตออกมาแล้วนะครับ So now that the material is working, these are some of the product examples that were made and sold at Siam Center earlier this year. โอเคของนี่คนเอามาคืนนะครับคือกระเป๋าตังค์ก็กระเป๋าตังค์เนี่ยจริงๆแล้วจริงๆผมผิดเองแหละเพราะว่าต้องการยอมให้มันเป็นคือทุกอย่างเป็นออร์แกนิกทั้งหมดทุกอย่างใช้สีธรรมชาติซึ่งก็อาจจะบอกคนขายไปแล้วสีมีการตกมากตกน้อยแล้วแต่ว่าพยายามฟิกสีไปประมาณหนึ่งคือใช้สีผสมอาหารทั้งหมดคือของทุกชิ้นที่เห็นคือสามารถกินได้เลยนะครับคุณบริสุทธิ์มาก Well, unfortunately, one item was returned, which was a wallet. So the problem was that this is an organic material, and he uses food dye to color it, and somehow unfortunately it got stained. So the customer returned it. ตัวนั้นน่าจะเป็นกาแฟนะฮะก็เลยเพื่อนสังเกตว่าเป็นฝรั่งเป็นชาวต่างชาติแล้วก็เอาวันรุ่งขึ้นมาคืนให้นะครับก็เลยคิดว่าทางออกเนี่ยอนาคตคิดว่าน่าจะต้องยังไงมันต้องถือว่าอาจจะเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับด้วยการทำของที่มัน
เป็นของสะสมเป็นคอลเลกเตอร์เหมือนตุ๊กตาที่ทำขายอยู่นะครับ So maybe one solution is to create a collectible product like these dolls. มีเป็นแม่เหล็กถอดได้ So this teddy bear is actually it has magnets embedded in it, so you can sort of remove different parts. คล้ายๆไอรอนแมนนะครับนี่คือเป็นวิธีการย้อมมันก็ยังย้อมใช้สีผสมอาหารอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคือก็เล่นได้อย่าไปใช้งานจริงมากก็คงจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ Yeah, still use food coloring as dye, and it's you can use it, but don't play with it too much. ก็นิดหนึ่งนะข้างในเนี่ยใช้มาวตะใช้ไหมที่เรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่าไหมน้อยนะครับแทนนุ่นนะครับคนไม่เห็นเราแต่ผมรู้สึกดีเป็นเศษไหมครับ So the stuffing material is actually a silk fiber. ก็ลองส่งงานประกวดครับ ICA Award 2016นะฮะลองดูครับลองดูก็มีคนพูดเยอะเหมือนกันว่าทำยังไงให้มันใช้งานได้จริงแล้วในราคาที่ประหยัดนะว่ามันก็ไม่ประหยัดยังไงมันก็ไม่ของถูกมันทำยากมากเลยนะห้องแลบเล่นไม่ดีนี่เสียครับก็เลยส่งไปประกวดงานนี้ครับ So some people were saying that how do you make it economical and practical and can be used, but he thought that it's still not going to be very cheap. So instead, he created a piece and entered it for the ICA competition. รูปที่ส่งไปจะค่อนข้างดูดีนะฮะแต่ว่าเราดูของจริงเป็นยังไงนะครับเป็นอินสปิเรชันที่ผมใช้นะครับแล้วก็รูปจริงๆรูปมีเยอะมากแต่ว่าเวลาทำงานจะเลือกรูปที่น้อยที่สุดเลยเหลือที่เป็นคองานออกแบบแค่ไม่กี่รูปแล้วก็จะมองรูปแค่นี้ครับ So this is the images that he used as an inspiration to create the work. ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าแต่ว่าเป็นเราจะชอบเรื่องความรู้สึกนะครับ process ครับอันนี้เป็น process ที่การทำทั้งหมดนะครับแล้วก็ขึ้นรูปแต่สิ่งที่เห็นนี้ไม่ได้ใช้งานจริงคือตอนแรกเริ่มเหมือนสเก็ตช์คือจะไม่ค่อยสเก็ตช์คือจะทำไปเลยนะครับ So this is his working process. As you can see, not all of it are usable. So basically, it's his way of sketching, but with the actual product through making, sketching through making. โอเคทุกอย่างเริ่มเป็นโมวิธีที่คิดว่าน่าจะประหยัดที่สุดเนี่ยต้องใช้ให้น้อยที่สุดแล้วมันใช้งานแบบเรียกว่าอะไรเท่าในพื้นผิวที่มันควรที่มันสัมผัสได้นะครับก็คือจะเริ่มจากการทำโมเพื่อมันเป็นเรซินนะครับ So he created a resin mold. He created a resin mold. The reason behind that is, because so that he knows exactly the surface amount of materials to be used to use the least amount of material because it's so expensive. ครับนี่ผมคุยกับคุณสมบัติรุ่งสินนะครับก็เขาก็สนใจคิดว่าแปลกดีทำไมเราไม่คิดอันนี้มาตั้งนานแล้วครับว่ามันประหยัดแล้วก็คิดว่ามันเกาะแน่นมากกับตัววัสดุกับตัวจริงเขาชอบพลาสติกนะฮะก็คือติดอยู่แบบแน่นมากโดยที่ไม่ต้องใช้กาวนะครับแล้วก็ประหยัดไปที่เกินครึ่งนะใช้วัสดุที่เป็นแบคทีเรียเซลลูโลสที่น้อยมากอันนี้พยายามถึงจะไม่ค่อยสเก็ตช์เท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมสำคัญที่สุดเลยเนี่ยที่ผมจะมองข้ามคือตลอดเลยตั้งแต่เริ่มงานออกแบบมันคือเรื่อง proportion ถ้า proportion ไม่ได้ก็จะไม่ทำหรือว่าก็จะลืมไปเลยนะฮะนั้นสิ่งสเก็ตช์ไม่ค่อยช่วยผมเท่าไหร่ผมจะทำงานจริงแล้วผมจะต้องดูว่ามันมีความรู้สึกว่ามันspace หรือว่าองค์ประกอบมันนี้มันได้หรือเปล่าอันนั้นเองนั่นคือถือว่าผ่านนะครับจะลองขึ้นมานะครับเพราะว่ามันค่อนข้างยากนะครับเพราะว่า
มันเป็นสิ่งที่แบบจำลองขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับก็เลยใช้ของจริงขึ้นมาทั้งหมดคือกะโหลกนี่ก็เป็นกะโหลกคนจริงที่เขาไปหล่อเรซินมาที่ขายในโรงพยาบาลนะครับคือใช้สเกลจริงเขี้ยวก็เป็นเขี้ยวหมูป่าจริงๆนะครับแล้วก็หมู Okay, so because the nature of the work is three-dimensional, so he doesn't do quite a lot of sketches. Instead, making three-dimensional model as sketch, and he to look at proportion. But he found that it was quite difficult also to just make everything up. So he based everything from actual real-world materials, like for example the skulls. It was molded from actual human skull, and also the fang was from a boar fangs. ก็งานนี้มีเวลาทำให้น้อยมากนะครับก็ประมาณเดือนทำจริงประมาณ 2-3 อาทิตย์เท่านั้นเองนะครับก็อย่างที่แพลนไว้ก็คือถ้าใช้ของธรรมชาติที่ธรรมชาติเลยแบบจะลงตัวของมันเองไม่ได้ถ้าจะไม่ได้แก้งานเลยนะแต่นิดเดียวขึ้นมาปุ๊บวันนี้วางติดใส่ดักนิดเดียวก็คือลงตัวทันทีเพราะธรรมชาติมันคิดว่า proportion มันถูกต้องอยู่แล้วนะครับถ้าทำเองอาจจะไม่ได้ขนาดนี้ And because there's such a limited amount of time to produce this work, only 2 to 3 weeks, it was helpful to use naturally designed material such as the real human skull, and the proportion and everything turned out quite nicely. อันนี้เป็นเรซินทั้งหมดนะครับ So this is a resin model. process วิธีการทำไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าทำไปด้วยไม่จะถ่ายยังไงก็ให้คนช่วยหลายคนนะครับก็เลยเอารูปอันเก่าที่คิดว่ามันจะอธิบายได้ว่าของอันนี้มันสามารถจะขึ้นรูปได้ยังไงจากรูปเล็กๆที่เห็นอยู่นี่นะครับ So he didn't get to take a lot of pictures during the making because he was so busy making it. But this is just a quick summary of the previous making process that can explain how you make this. Okay, ชื่อทศกัณฐ์ชีวภาพนะครับก็พูดถึงดีไซน์นิดนึงแล้วกันนะครับก็อาจจะคุยกับท่านผอ.แล้วก็มีคนติ่งนิดนึงที่สสป.เรื่องครูช่างอาจจะไม่คิดว่าเป็นงานช่างเท่าไหร่นะครับเขาจะมองแค่ว่ามันเป็นหัวโขนแล้วก็เป็นวัสดุใหม่ครับตอนแรกสุดคิดว่าเป็นแบบนั้นนะก็เลยเปลี่ยนมาให้มันเป็นชีวภาพไปเลยคือถ้าทศกัณฐ์ชีวภาพจริงๆก็คือคนพิการเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงงั้นหัวโขนเองก็จะออกมาเป็นค่อนข้างจะเหมือนแบบดูเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตนิดนึงดูเป็นคนพิการคือแฝดสิบหน้าครับ Okay, so the work is called Bio Ravana. If you know, Ravana is the character from Ramayana epic, and this character has 10 faces. So as he was talking to คุยกับท่านผอ.ศักดิ์สิทธิ์ศูนย์ศิลปาชีพท่านพูดมาซึ่งดีมาก So he got a comment from the director of Asst, which is an organization that promote craft in Thailand, and the comment was that the traditional craft or this kind of headpiece is has a lot of work, craftsman work in it, and if you were to just replace it with the new materials, it doesn't reflect that kind of craftsmanship and the process, the details that goes into the making of this headpiece. And so instead, he rather present this headpiece as a sort of a model that represent what if this creature exists
naturally, with 10 faces, what would it look like? โอเคขอบคุณครับเยี่ยมมากก็ได้รางวัลนะครับชนะเลิศ And it was award the winner for the ICA 2016. พอร์ตโฟลิโอเนี่ยฮะเขาไปดูเพิ่มเติมได้ที่นี่ฮะ kris.com นะครับ So you can check out his portfolio โอเคอันนี้ online. ครับงานแม่ฟ้าหลวงทั้ง2005ถึง2012ครับก็สามารถดูได้ So these are some of the work from the Man Falun Foundation. ขอบคุณครับ So thank you. Thank you, อาจารย์กฤษ Yeah, so I think he just unintentionally followed the last sentence of Shi Peijun that she said that she mentioned about the future of textile as an ongoing attempt of weaving, but here Ajahn Grit, what he present here is he reveals certain overlapping of visual art and science and functional design, where it is so much interesting for the issue about the future of the textile art and also how he explained about the process behind bringing the science and technology together with the nature, and then at the same time learning from the nature itself to recreate a new form and also create a new technique to construct a functional object at the end as a result. And so it becomes like a very much like an innovation for living. I think it's such a very good opening for this afternoon. ขอบคุณอาจารย์เกรดมากๆเลยนะคะซึ่งสิ่งที่อาจารย์ได้นำเสนอก็มันทำให้เห็นถึงพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างงานทัศนศิลป์นะคะแล้วก็งานที่อิงวิทยาศาสตร์แล้วก็รวมทั้งการออกแบบในเชิงที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของประโยชน์ใช้สอยนะคะแล้วก็โดยการที่เชื่อมโยงระหว่างวิทยาศาสตร์กับธรรมชาตินะคะแล้วก็ขณะเดียวกันก็เรียนรู้ธรรมชาติกลับไปอีกทีนึงแล้วก็นำมาพัฒนาให้กลายเป็นงานทอชนิดใหม่หรือเรียกว่าเป็นการสร้างวัสดุใหม่นะคะด้วยรูปแบบของการโมลดิ้งการฟอร์มิ่งนะคะที่น่าสนใจมากแล้วก็สุดท้ายก็กลายเป็นการพัฒนาแบบที่เรียกว่าเป็นอินโนเวชันของชีวิตของการใช้ชีวิตนะคะของการดำเนินชีวิตค่ะก็น่าสนใจมากค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆค่ะก็อาจจะมีคลิปของที่ Material Connection นิวยอร์กนะครับที่มาปี 2014 เป็น Hi, my name is Andrew Dent. I'm here at Material Connection. So this edition of Material Insight, we're going to talk about bio-leather. Okay, so here are 5 things you need to know about bio-leather. Number 1, although it's leather-like in appearance, it's actually grown from bacteria. It's very much a vegan alternative to leather. The process is you take a warm bath of a sugary liquid. You can use sugary tea, you can use waste pineapple juice. You then feed in the bacteria to the bath. The bacteria consume the sugar and they secrete out this layer. It's pollination material. It comes from a different industry. Originally it was intended for use as a hydration mask, but they realized that actually the material, once dried a little bit, actually has an awful lot of great properties for use in applications such as upholstery, for accessories, almost anywhere that leather is used. Number 3 is it can be treated very much like leather in the way it's processed. You can dye it, and also you can cut and sew it very much like leather.
Number 4 is, as part of the processing, to take it from an almost gel-like material to this very much more sort of leather-like feel, they actually coat it in a paraffin wax. Very much like wax-coated jackets, the material has been coated with a translucent layer of wax, which then protects and keeps the moisture in and maintains that flexible feel. But number 5, of course, is uses for this material. We have people who are using it for apparel and also even as upholstery and furniture. For more information on BioLeather, visit materialconnection.com. ขอบคุณมากค่ะ